Evet. Ama bıçak. Sen bunu keseceksin ya. Bana da kaşık ver. Tamam. ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Merhaba. Merhaba วันนี้นะคะจะมาทำเมนูอาหารเช้านะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้น้องๆก็จะพามาทำเมนูขนมปังนะคะ ขนมปังอบแบบพิซซ่านะคะ Evet. ทำกับลุงหนวดนะคะ Yardıma geldim. Ben de geldim. อ่า Dur. มีพริก มีมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสมะเขือผสมกันนะคะ แล้วก็มีฮอทดอก นี่ค่ะสำหรับขนมปังวันนี้นะคะ คือคนตุรกีเขาจะไม่กินข้าวนะคะ ทุกมื้อต้องเป็นขนมปังนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะทำอะไรก็วันนี้เราก็จะมาทำเป็นเมนูขนมปังอบชีสแบบมันก็จะคล้ายๆกับพิซซ่านะคะ แล้วก็มีพวกนี้ Peynir. เพนิสเป็นชีสนะคะอันนี้ก็เป็นชีสเนาะเพนิสภาษาตุรกีเรียกว่าเพนิสแล้วก็มีฮอทดอกนะคะ Nice. แล้วก็มาหั่นBu yetmeyecek. ปิด Tekrar, evet. Yeniden น้อยไป sos. Tekrar sos. ซอสไม่พอ Hı? ปิดดิ Evet. ซอสมะเขือเทศพี่แป๊ด Biber, domates. พี่แป๊ดดูมาเทสผสมซอสใหม่นะคะซอสไม่พอปูโตมาเทส Evet, o domates salçası. Evet. ทานกับสุก Biraz su, biraz. Ha. ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดนึงไม่รู้นิดหรือเปล่าเนี่ยก็พริกไทย ใส่พริกไทยแล้วก็พริกบ่วนลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ยากค่ะอาหารตุรกีไม่ยากทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะชอบแบบนี้ Çok peynir. Peynir çok olsun. Güzel olur. นี่ ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ ซุปไฮซุป Biraz. แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงนะคะ น้ำเปล่าเพราะว่ามันจะแห้งเกินไปถ้าเราไม่ผสมน้ำ Ama bundan peynir de ekledim. Peynir de ekledim. เส้นเล็กเด็ด Dolapta mı?ๆชีสหมดนะคะ ชีสก็ไม่พอ Ha, buna su koymadın mı? Evet, biraz su bu. Aa, şu. Evet. Kaçırdım. Yeter. Hesapla işte. 4 tane şey var. Sen bak. Anh นี้เป็นเมนูอาหารโปรดของลุงหนวดเลยนะคะลุงหนวดค่ะ Ne yeter? Evet. Sen de แล้วก็มาใส่กระดอกเลย ใส่ไส้กรอกที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็จะออกมาประมาณพิซซ่า อันนี้พิซซ่าทำเองนะคะ คิดเอาเองว่าเป็นพิซซ่านะคะ Ha, อืม dolapta mantar da var değil mi? Mantar. มันท่านอะไรอะไร Hı. Yani isterlerse koyabilirler. Değil mi? บอกว่าอยากใส่เห็ดแต่เราว่าไม่ต้องใส่ก็อร่อยแล้วมั้งนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำไม่สนใจกล้องแล้วใส่พริกนิดนึงอันนี้พริกก็เผ็ดๆหน่อยนึง อันเยอะมากเลยมันจะกินหมดเลยที่นี่พอที่ละที่นี่ Evet. Peki. Bunlar var daha. Aa, evet şu. Sosis. ต้องใส่ไส้กรอกให้มันเยอะหน่อยถึงจะ
อร่อยวันนี้คุณแม่ไม่อยู่บ้านคุณแม่ไปหาเพื่อนแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนไม่สบายก็อยู่กัน2 คนกับแฟนทำกินพิซซ่าลืมทำขนมปังอบชีสแบบพิซซ่านะคะพูดผิด Och tavuk sosisi. ดูสุดสิ Chicken. ใส่กรอกไก่ Çünkü sen et yemiyorsun. Değil mi? เขาบอกน้ำมาเป็นไส้กรอกไก่นะคะ เพราะว่าน้ำไม่กินไส้กรอกเนื้อไม่กินจะกินแต่ไก่นะคะ คือชอบกินไก่ค่ะเพิ่งมาบอกตอนนี้เนาะถ้าเป็นไส้กรอกเนื้อก็ไม่ทันแล้วล่ะทำเยอะขนาดนี้เยอะนะ Sen bilirsin. Yeter. Yeter yeter.อันนี้เขาไม่กินเผ็ดนะคะ ใส่พริกนิดเดียวก็พอบางทีน้ำก็ชอบแกล้งเขาใส่เผ็ดเขาก็กินไม่ได้ Ne söylüyor? Çok acı sen de yeme. Evet. Sen seviyorum. Acı seviyorum, çok acı sevmiyorum. Sen çok acı yapıyorsun. Evet. เขาบอกว่าน้ำกินเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะคะ คือน้ำก็ชอบกินเผ็ดๆ Bitti. Evet. Fırını açsan. Ya da al sen bunu yap, ben fırını açayım. Tamam. Yum เปิดเตาอบไว้ความจริงมันต้องเปิดนานๆแล้วให้มันร้อนก่อนไม่เป็นไรเปิดตอนนี้ก็ได้ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไปอบรอตอนออกมาว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะน่ากินขนาดไหนเนาะ โอเค Isınsın önce. ทำ2 ถาดนี้ถาดเล็ก กินขนมปังทุกวันทุกมื้อเลยตอนมาใหม่ๆเนี่ยนะ น้ำอยากจะร้องไห้มาก ไม่ชอบกินขนมปังนะคะ ตอนนี้เหรอ กินทุกอย่างที่เป็นขนมปังค่ะ ไม่กินก็ไม่ได้มาอยู่นี่ก็ต้องเรียนรู้ให้เหมือนคนที่นี่นะคะ โอเคเรามาดูตอนที่ขนมปังออกมานะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง นี่ค่ะน่ากินไหมคะออกมาจากเตาแล้วนะคะแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะนี่ค่ะโอเคเราไปกินกันเลยนะคะ ไปชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ โอเคเรามากินกันเลยนะคะลงโหนดมาเด้อเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะAdi beraber sana.อร่อยมากนะคะ Değil mi? Beraber bay. Tamam. Haydi. โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวกินขนมปังอบก่อนนะคะบ๊ายบาย Görüşürüz. รู้ชื่อเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe น้องน้ำด้วยนะคะ Evet, izleyip de abone olmayan arkadaşlar var. Ben görüyorum analizlerden. Lütfen abone olalım ve beğenelim. Bakın parmağımı da feda ettim. บ๊ายบาย